อ้าวมองกล้องหน่อย ดันเข้าไปไงโตเป็นแล้วยังวันนี้ได้ดูกองเขาทำหรือเปล่าอย่าเคลียร์เอาไม้ยาวๆเคลียร์ให้มันไหม้ให้หมดระวังสายไฟนะหาไม้ยาวๆดิไม่ร้อนเอาพี่แม่เขาพี่หนูทันแม่โน่ว่าไปดิเจอห้องเดียวเรารอบเดียวที่พูดไม่นะมันอยู่ในคนดีขายเบิ่งบ่